เธอเป็นลูกคุณหนูเธอเป็นหลานคุณนายมือซ้ายใส่แพนโดราส่วนมือข้างขวาใส่เพชรคู่ชาย All I need is you ได้โปรดอย่าเพิ่งไปกลางคืนตีหนึ่งตีสองออกไปข้าง Oh no Oh no Oh no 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 ชลวันกุ้งพี่จระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารา มีเมียหนึ่งคนและนวลน้องหน้ามนต์คืนนี้ไม่มา วันหนึ่งซันเดย์ชลวันจระเข้